วัสดีครับวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณต้นหอคุณพลากรยอดชมยานนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคูแลบนะครับเป็นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็น decentralized นะครับแห่งแรกของประเทศไทยเลยที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานจากกระทรวงการคลังนะครับและกำกับดูแลโดยสำนักงานกลต.ก็อยากจะเริ่มต้นด้วยว่ายินดีด้วยนะครับครับยินดีด้วยครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็น decentralized exchange ที่แบบถูก regulate ใช่ในประเทศในโลกregulate ในประเทศไทยครับแต่ว่าเป็นเจ้าแรกในโลกที่แบบถูก regulate เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมใช่ครับก็ถือว่าผมก็ไม่นึกว่าจะมีวันที่จะได้เห็น decentralized exchange เนี่ยถูกได้มีการได้รับใบอนุญาตนะครับจากทางรัฐบาลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับวันนี้อยากจะถามคุณต้นหอครับว่าเริ่มต้นยังไงครับบริษัทกุหลาบที่แบบโอเคครับก็คือจริงๆเราเริ่มต้นมาตอนประมาณสักปี 2017 ตอนนั้นเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกICO แล้วเราก็สนใจวิธีการระดมทุนแบบInitial Coin Offering หรือ ICO ตัวเนี้ยครับก็เลยเหมือนรวมทีมเพราะว่าเราก็ทำแบบเหมือนที่ต่างชาติทำเลยก็คือรวมทีมแล้วก็ทำโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเราเลือกทำตัว Decentralized Exchange นี่แหละเพราะว่าเราไปอ่าน White Paper ตัวหนึ่งแล้วเราชอบนะเราคิดว่าอนาคตน่าจะมีคนทำตรงนี้เยอะแต่เรามาแปลงเป็นว่าถ้ามีคนทำเยอะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราหาตัวราคาที่ดีที่สุดมาในตลาดเป็น aggregator ใช่นะครับก็เลยซึ่งตอนนี้แพลตฟอร์มคูหลาบก็เป็นอย่างนั้นอยู่เป็น aggregator แสดงว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาก็ได้ราคาที่เป็นราคาของตลาดโลกใช่ liquidity ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับใช่เพราะเราไปหาตอนนี้เราเชื่อมประมาณ 7-8 ตลาดโอ้นี่เยอะนะครับใช่ซึ่งถ้าเกิดเป็นวอลลุ่มของ Decentralized ทั้งหมดเนี่ยที่เป็น Decentralized Exchange เนี่ยประมาณ 80% ที่ของตลาดแล้วจะ 7-8 เจ้าเนี่ยที่เราไปเชื่ออยู่ที่กุหลาบหมดเลยใช่ครับคือนี่เป็นเหตุผลหลักหรือเปล่าที่ถึงคิดว่ามาทาง Decentralized นะใช่ดีกว่ามาทาง Centralized เหตุผลหลักเหรอจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างของเราอย่างผมเนี่ยการที่จะทำ Centralized เนี่ยมีต้นทุนสำหรับผมเนี่ยต้นทุนสูงถ้าเทียบกับ Decentralized เนี่ยเราคนธรรมดาปกติทั่วไปสามารถเริ่มได้เลยก็เราเลยคิดว่ามาทางนี้แล้วเรามาสายเทคอยู่แล้วด้วยทีมเราก็เป็นทีมงานเทคทั้งนั้นเลยก็เลยเลือกที่จะมาเส้นทางนี้ครับคิดว่าการเติบโตของพวก Decentralized Exchange เนี่ยครับคุณต้นหอคิดว่ามันเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนครับโอเคการเติบโตของมันที่เริ่มแบบคนรู้จักมากเลยเนี่ยผมคิดว่าเพิ่งผ่านมาประมาณสัก6 เดือนที่ผ่านมานี่เองแต่การเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มมีเจ้าที่เป็นตัวจริงเข้ามาเนี่ยประมาณปี 2018ครับซึ่งตอนสมัยนั้นเลยยังไม่มีคำว่า Decentralized Finance เลยคำนี้เริ่มเกิดขึ้นจากกลุ่ม Decentralized เนี่ยเขารวมตัวกันประมาณ10 คนอย่างพวก MakerDAO Kyber พวกที่เป็นดังๆ Compound พวกเนี้ยรวมกลุ่มกันแล้วตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า Decentralized Finance พอคนดังๆมารวมกันเข้าแล้วตั้งชื่อกลุ่มนี้แล้วย่อว่า DeFi เนี่ยคำนี้มันก็เลยเริ่มเกิดกระแสเกิดขึ้นซึ่งคำนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาปีกว่าๆ2 ปีนี่เองครับคือเท่าที่เราได้คุยกันมานะครับคุณต้นฮอเองก็ทำตัว Decentralized Exchange นะครับใช่แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของ Decentralized Exchange ก็คือ DeFi นี่นั่นแหละใช่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะมีโอกาสที่ได้เห็นกุหลาบทำพวกเรื่อง DeFi มากขึ้นไหมครับครับจริงๆเราก็คิดว่าอย่างตัวของที่เราทำตัวกุหลาบเนี่ยเราทำตัวแรกเนี่ยเป็น Decentralized Exchange ซึ่งอย่างที่คุณแบงค์บอกเนี่ยตัวนี้เราขอใบอนุญาตด้วยนะครับคือตอนนี้จริงๆใบอนุญาตของ Decentralized Exchange เนี่ยยังเขาเรียกว่าผมแพลนว่าอนาคตเนี่ยเผื่อว่ามีโอกาสที่จะได้เอานวัตกรรมตรงนี้เชื่อมต่อกับทางสถาบันการเงินต่างๆ
ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะช่วยได้จริง อืม ๆ อาจจะเชื่อมต่อกับคุณแบงค์ด้วย ครับ เพราะว่า ครับ เป็น Stellar Exchange ใช่ Fintech ใช่ ใช่ไหม ใช่ จริง ๆ ตรงเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อได้ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยตัวของคุณแลบเองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้เลยเรามี API แล้วก็มีคู่มือในการเชื่อมต่อนะครับ ม อันนี้คือส่วนหนึ่งทีนี้อนาคตเราก็ไม่ได้อยากจะทำแค่ตัวแลกเปลี่ยน อืม เราอยากทำ DeFi ตัวอื่นๆด้วยนะครับ อืม คิดว่าปีหน้าอาจจะมีตัวใหม่ๆเกิดขึ้นครับที่เราวางแผนไว้ คือเราทั้งสองคนนะครับก็ถือว่าเป็นในทางที่ทาง Zipmex เองและผู้หลับเองนะครับ เราก็ได้เริ่มกระบวนการไปขอใบอนุญาตจากทางสำนักงานกลต.นะครับ ครับ อันนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์เราทั้งสองคนนี้ก็น่าจะคล้ายคลึงกัน ครับ ก็ใช้เวลานาน อ่า นะพอสมควรคุณฮอลลี่ใช้เวลานานไหมครับก่อนที่จะได้ใบอนุญาตมาตรงนี้ โอเค คือตอนนั้นน่ะจริงๆ ตอนที่ผมคิดเนี่ยกฎหมายยังไม่มา อืม แล้วกำลังจะเปิดตัวเนี่ย มันมาพอดี ใช่ เอาถูก มาพอดี ครับ ก็เลยเริ่มคิดว่า เอ๊ะ ตอนนั้นน่ะมีสองทางเลือกคือ ไปต่างประเทศไหม หรือว่าขอใบอนุญาต ครับ เพราะมันเหมือนเข้าเรื่องของกฎที่มันเป็นการแลกเปลี่ยนการซื้อขายกัน อืม ทีเนี้ยตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะไม่มีความรู้ทางด้านการไปเปิดบริษัทต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย ครับ งั้นลองคุยกับกลตดูว่ามันเป็นไปได้ไหม ครับ ก็เลยตอนนั้นประมาณปี 2018 ช่วงปลายปีแล้ว ก็จริง ๆ ใช้เวลาประมาณปีครึ่งนะ เหมือนกัน เออ เหมือนกันเลย ใช่ ใช่ใช้เวลาปีขึ้นก็เหมือนกันนะครับก็เขาก็คือทางกรก็ใช้เวลาเต็ม ใช่ แม็กเลยแหละ ใช่ นะ ใช่ ครับคือผมว่าทุกเจ้าก็จะเต็มแม็กหมดเลย ใช่ใช่ เพราะว่าเกือบวันสุดท้ายนี่แหละ ใช่ งานบรรยากก็เลยบอกถ้าเร็วกว่านี้ก็คงดีนะ ใช่ แต่ไม่เป็นไรเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาแล้วนะครับ ใช่ แต่ถึง ใช่ ทุกวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ครับ ขออนุญาตถามเรื่องเทรนด์นะกันนะครับ คิดว่าเทรนด์เนี่ย ถ้าเป็นพวกของ Decentralized Exchange เนี่ยพอดีทางคุณหลับเนี่ยก็ถือว่าเป็นม้ามืดนะครับ ครับ มันไม่ค่อยมีคนที่ทำแบบสไตล์ที่เป็น Decentralized Exchange นะครับแต่มาทาง regulation นะคิดว่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ยจะมีการ regulation จะมีการเกิด โอเค การกำกับดูแลเนี่ย โอเค ของ Decentralized Exchange มากขึ้นไหม โอเคถ้าเกิดตอบคำถามคุณแบงค์ว่ามากขึ้นไหมเนี่ย อืม ผมคิดว่าจะมีเพิ่มขึ้น อืม เพราะว่าปัจจุบันถ้าเป็น Decentralized Exchange ปัจจุบันเนี่ยมีคุณแลบเจ้าเดียว ใช่ ครับ แล้วตอนที่ไปขอใบอนุญาตกลตเนี่ย แล้วเราเป็นเหมือนจะต้องไปเป็นDex Aggregator ที่ต้องไปเชื่อมใช่ไหม ครับ กลตก็บอกว่าตามกฎเนี่ยต้องไปเชื่อมเจ้าที่ถูกกฎหมายนะ มีนโยบายการฟอกเงินนะ ผมก็เลยบอกว่าทั้งโลกเนี่ยตอนนี้มีผมถูกกฎหมายเจ้าเดียว ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการเชื่อมและการหาเจ้าที่มีความน่าเชื่อถือ มีออดิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ครับ กำหนดแนวทางมา คือคุณเป็นไพโอเนียเลยนะ ใช่ ถ้าเป็นคนแรกเนี่ย ใช่ ที่เป็นผู้แบบริเริ่มเป็นไพโอเนียเลย ใช่ ลุยป่าคนเดียวเลย ใช่ ยังไม่เคยมีใครมาเส้นทางนี้มาก่อนนะครับ ใช่ใช่ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้นหอได้ทำเนี่ย ก็ได้ปูทางสำหรับคนต่อไปเนี่ยเขารู้แล้วว่าโอเคมันทำได้ และเดินเส้นเนี้ย คุณก็ถือว่าการที่คุณเป็นไพโอเนียการที่แบบลุยเข้าป่าเดินเส้นทางแล้วเขาก็เริ่มเห็นแล้วมันมีเดินเส้นทางทางนี้ ครับ มันสามารถทำได้นะครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อืม แล้วคือตอนนี้ครับเราก็เห็นว่า decentralized exchange เนี่ยจริงๆผมเองก็เราต้องศึกษา เพราะว่าเราอยู่ในธุรกิจ exchange นะครับผมก็ต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยลองไปใช้ Uniswap ดูนะครับ หลังจาก Uniswap มันก็มีเรื่องของแบบพวกซูชิสวอปอะไรนี้เข้ามา ใช่ แล้วมีเรื่อง yield farming DeFi เข้ามา ตอนนี้ทางdecentralized exchange ชื่อ One Inch ก็เพิ่งที่จะมีโทเค็นของเขาออกมา ใช่ ต่าง ใช่ ๆ ใช่ นะครับ มีแนวโน้มไหมที่กุหลาบเนี่ย ก็จะมีโทเค็นตัวเองขึ้นมา ครับ จริงๆมีแนวโน้ม อืม คือแต่ทีนี้เราก็ต้องคิดเยอะหน่อยตรงที่ว่าเหมือนคนที่เขากลุ่ม DeFi เนี่ยที่เขาทำตัวโทเค็นของตัวเองออกมาเนี่ย ครับ เขาคาดหวังว่าให้คนเนี่ย เข้าไปเหมือนมีสิทธิ์เหมือนในการโหวตทิศทางของตัว DeFi โปรโตคอลนั้น ครับ ๆซึ่งแต่ของคู่แลบเองเนี่ยออกมาแล้วทำสิทธิ์แบบนั้นได้เหมือนกัน อืม แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับภายใต้ที่เราถูก regulate ด้วย อืม เช่นสมมตินะครับว่า เกิดมีแบบโหวตให้ลิสต์เหรียญ A ขึ้นมา แต่ในมุมมองของกฎหมายเขาจะมองว่าเหรียญเนี้ยไม่เหมาะสมในการลิสต์อย่างเงี้ย
ก็มันเลยก้ำกึ่งระหว่างที่ว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็นซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าdecentralized autonomous organized หรือ DAO เนี่ยเราจะทำ DAO ไปเต็มเลยก็ไม่ได้เพราะเราอยู่ภายใต้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดเยอะในการตัวเหรียญขึ้นมาครับขออนุญาตถามเหมือนกันคือผมก็เห็นว่าแล้วผมก็เชื่อว่าผู้ชมเนี่ยที่เขาเทรดพวก DeFi พวกหรือว่ากับ Decentralized Exchange พวกนี้มันก็มีโทเค็นพวกนี้ขึ้นมาครับคือถามตรงๆเลยมันจำเป็นต้องมีไหมแล้วมันมีแล้วมันช่วยอะไรได้โอเคหมายถึงว่าตัวแพลตฟอร์มโปรโตคอลจำเป็นต้องมีเหรียญใช่โอเคต้องมีไหมครับโอเคจริงๆไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าตัวโปรโตคอลของมันก็ทำหน้าที่ของมันและทำหน้าที่ในการ exchange ในการอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การมีเหรียญเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ตลาดเริ่มตอบรับว่าโปรโตคอลไหนหรือ DeFi ไหนที่มีเหรียญเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยเหมือนได้สิ่งตอบแทนเพิ่มเติมหรือได้เหรียญในสิ่งโปรโตคอลที่เขาใช้งานอยู่คือเหรียญเนี่ยมันเริ่มมาบูมตอนช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปี 2020 ปีนี้ครับตอนนั้นคอมพาวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมาใช้ตอนนั้นคอมพาวเนี่ยมีคอมพาวเป็นdecentralized finance ที่เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินครับตอนนั้นตัวคอมพาวมีขนาด market size ประมาณ$100 ล้านมีคนมาฝากเงินประมาณ$100 ล้านไม่เยอะใช่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้คือ$4 บิลเลียนเยอะมากคือมันโกรธคือเขาก่อนหน้านี้คือคอมพาวทำมา2 ปีมียอดฝาก100 ล้านใช่ไหมครับก็อยู่นิ่งๆอย่างนี้มาหลายเดือนนะผมถ้าใช่ใช่แต่อยู่ดีๆพอ DeFi บูมมาเนี่ยใช่มันก็ขึ้นไปเยอะเลยใช่มันเริ่มต้นจากการที่ใครที่มาใช้บริการของคอมพาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือการกู้เนี่ยเขาจะแจกเหรียญคอมพาวด้วยซึ่งเหรียญมีจำนวนจำกัดเหรียญคอมพาวมีประมาณ10 ล้านเหรียญมันก็เลยเกิดการที่คนเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นจากการที่เขาได้เหรียญตัวคอมพาวและเหรียญมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นใช่คือถ้าพูดในคอนเซปต์ของการลงทุนแบบดั้งเดิมนะแบบเหมือนหุ้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้ปันผลนะใช่แต่มันได้ปันผลแบบทุกวันใช่ไหมครับใช่เขาจะแจกจริงๆต้องบอกว่าเขาแจกทุกวินาทีทุกวินาทีเลยใช่เร็วมากนะฮะใช่คือมันเกิดขึ้นได้ในที่เดียวก็คือในโลกสินทรัพย์ดิจิตอลนี่นั่นแหละใช่แล้วคิดว่าเทรนด์ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยที่จะเป็นพวกของพวกที่เป็น decentralized exchange แล้วก็เป็นการแจกอันนี้เขาเรียกว่า governance token ใช่ไหมครับใช่ครับคิดว่าก็จะเป็นแนวนี้อีกต่อไปไหมหรือว่าคุณต้นฮอคิดว่ามันจะเป็นแนวอื่นโอเคผมคิดว่าแนวที่เป็น government token เนี่ยยังเป็นแบบนี้ต่อไปซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแนวเนี้ยเป็นแนวใหม่นะครับมีคนในวงการคริปโตเขาเขียนบทความว่าตอนนี้เหมือนกับว่าการทำธุรกิจเนี่ยก่อนหน้านี้สมมติทำธุรกิจใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเราจะ asset เนี่ยเราก็ต้องขายหุ้นให้กับบริษัทที่ใหญ่กว่าใช่หรืออาจจะขายให้กับเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ได้อาจจะเป็น asset ทางนึงแล้วก็ค่อยไปว่ากันต่อเรื่องหุ้นใช่ไหมครับเขาบอกว่า government token เนี่ยคือการ asset รูปแบบหนึ่งให้สู่ community เป็นการ asset ให้ community ครับยกตัวอย่างง่ายๆที่คุณแบงค์พูดตอนแรกเป็นเรื่องของซูชิแล้วกันซูชิเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนที่เขาเป็นเฮดในการ manage เรื่องนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะชื่อเชฟโนมิซึ่งพอเขาเพิ่ง manage ประมาณสักหลักไม่กี่สัปดาห์กี่เดือนเนี่ยครับเขาก็ exit แล้วก็เอาการดูแลทั้งหมดก็คือ private key เนี่ยโยนให้กับคอมมูนิตี้ซึ่งคอมมูนิตี้ก็จะมีคนที่เป็นดังๆอย่างเช่นแซมที่เป็น CEO ของ FTX Compound CEO Compound อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยคือการ exit แหละคือกลายเป็นว่าเวลาไม่กี่เดือนก็ exit สู่คอมมูนิตี้แล้วคอมมูนิตี้ก็ดูแลซูชิต่อไปครับคือตั้งใจที่จะให้มันเป็น decentralized จริงๆใช่ไหมครับใช่คือเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในวงการ exchange ครับเป็นสื่อซื้อขายกันทาง Zipmex เองเนี่ยก็ถือว่าเป็น centralized แล้วแหละและ decentralized เองเนี่ยทางกุหลาบก็เป็น decentralized เลยคือผมเห็นด้วยอยู่แล้วว่าทั้ง centralized และ decentralized เนี่ยมัน coexist กันได้มันอยู่ร่วมกันได้ใน ecosystem เดียวกันเพราะลูกค้าแต่ละประเภทมันไม่เหมือนกันครับคุณฮอก็สามารถแย้งผมได้นะครับคือผมเห็นว่า centralized เนี่ยมันเหมาะกับลูกค้าที่เป็นแบบกลุ่มประเภทที่ traditional นิดหนึ่งครับเขาอาจจะเป็นสถาบัน institution เงินเขาเยอะเป็นหลักหลายร้อยล้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เขาก็ต้องการคนที่ดูแลบัญชีของเขา เขาต้องการ customer support ที่ดี เป็นเหมือนฝ่าย sales relationship manager อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็ทำงานเนี่ยเหมือนที่กึ่งเป็นก็เหมือนกับเหมือนเป็นตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละเดียวกัน แต่ผมว่า decentralize เนี่ยมันก็มีมุมดีอย่างหนึ่งมัน global มากกว่า เพราะมัน decentralize แล้วนะครับมันเข้าถึงในทั่วโลกมากกว่า แต่กลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่สายเทคบ้างนะครับสาย retail market บ้าง และคนที่ต้องการแบบ freedom ตัวอาจจะไม่ต้องการ support มากเท่าไหร่เพราะเขารู้เรื่องอะไรแล้วนะครับแล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ limitation ก็คือข้อจำกัดเนี่ยผมว่าของทาง centralize เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเราไม่ได้สามารถที่จะไปได้ทั่วโลกได้หมดไม่สามารถที่เอา liquidity แล้วก็เอา product ที่ทั่วโลกมาหมดแต่อย่างที่ทางกุหลาบเนี่ยทำนะครับคือคนที่เขาเทรดเป็นแล้วเขารู้เป็นแล้วเขา swap เป็นแล้วต่างๆนะครับเขาสามารถที่จะมี access ก็คือการเข้าถึงเนี่ย product ของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยได้ทั่วโลกมากขึ้นอันนี้ที่ผมเห็นอย่างเงี้ยครับคุณต้นหอคิดว่ายังไงครับครับก็เห็นด้วยกับคุณแบงค์นะครับแล้วก็จริงๆการที่ตอนที่ช่วงแรกที่ผมบอกว่าที่ผมเริ่มฝั่ง centralize ไม่ได้เพราะว่าแบบเราไม่ได้มีต้นทุนสูงนะครับแต่สำหรับการที่เราสามารถเริ่มฝั่งที่เป็น centralize ได้เนี่ยมันแลกมากับสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับทางผู้ใช้งานด้วยผู้ใช้งานเนี่ยเพียงแค่แบบอย่างสมมติเป็นของ Sipmex หรือตลาดหลักทรัพย์exchange ในไทยเนี่ยก็แค่โอนเงินเข้ามาแล้วที่เหลือเขาก็ทาง Sipmex ก็ดูแลสินทรัพย์ให้กับลูกค้าซึ่งจริงๆการดูแลสินทรัพย์ในโลกของคริปโตเนี่ยมันค่อนข้างต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มันมีแบรีเออร์ในการเข้ามาตอนแรกค่อนข้างเยอะใช่ครับซึ่งถ้าไปดูตัว market size ของฝั่งที่เป็น volume trade ของ centralized กับ decentralized นะครับ decentralized เนี่ยยังไม่ถึง 1% เลยของ centralized global ทั้งหมดทั่วโลกถือว่าแต่มันมีช่วงนึงนะที่ Uniswap เนี่ยโอ้โหก็บูมมากใช่ก็ตอนนั้น Uniswap เขาก็เทียบชนกับ Coinbase เพราะแบบเฮ้ยเขามีวอลลุ่มเท่ากับ Coinbase เลยนะแต่จริงๆแล้ว Centralized ในโลกของคริปโตเนี่ยถือว่ามีอยู่เยอะมากในตลาดโลกนะครับเพราะว่าการเทียบเจ้าเดียวเนี่ยคือตอนนี้ตัว Decentralized เองเนี่ยมีตัวที่มีวอลลุ่มในโลกของ Decentralized Exchange เนี่ยมีประมาณ10แค่10ตัวเองเมื่อเทียบกับ Centralized Exchange ที่มีวอลลุ่มเป็นร้อยนะโหเยอะมากใช่เพราะฉะนั้นแล้วคือวอลลุ่มต่างกันมากเพราะฉะนั้น user หรือผู้ใช้งานใหม่เนี่ยก็ต้องเข้ามาฝั่ง centralize ก่อนงั้นเราพูดถึงเรื่องต่อไปเลยแล้วกันครับมันเป็นเรื่องของ transaction คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นบน decentralized exchange เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน blockchain หมดใช่ไหมครับซึ่งเราก็เคยเห็นปัญหาว่า blockchain เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของค่าฟรีเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าตอนที่ Uniswap เนี่ยวอลลุ่มแบบเพิ่มขึ้นมากค่าแก๊สฟรีของ Ethereum เนี่ยก็ขึ้นไปสูงมากผมยังจำได้เลยว่า1เทรดเนี่ยต้องจ่าย1,000 บาทคือ$30ใช่ไหมครับใช่ซึ่งงงมากเลยโอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นคือคิดว่าอันนี้เป็นข้อจำกัดของ Decentralized Exchange หรือเปล่าเรื่องของ scalability อะไรอย่างนี้นะครับโอเคซึ่งโอเคแน่นอนนะครับว่าการที่เรากำลังจะเคลื่อนย้ายเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยแล้วเสียค่าธรรมเนียมสูงเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งทีนี้ต้องมาดูว่าสมมุติว่าเสียค่าธรรมเนียม 1,000 บาทแล้วเกิดว่าการเคลื่อนย้ายเงินนั้นอาจจะเป็นก้อนระดับ1,000 BTC อย่างเงี้ยโอ้ยแต่มันก็น้อยนะถ้าคิดอย่างนั้นนะใช่ครับแต่ว่าถามว่าอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะกับคนทั่วไปที่มีหลักพันหลักหมื่นบาทนะครับทีเนี้ยอันนี้คือเป็นข้อจำกัดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาที่มีตัวสินทรัพย์ไม่มากนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ทาง Ethereum ออกแบบเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาออกแบบไปในเชิงที่ให้สามารถเขียนโปรแกรมลงไปในนั้นโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงในตอนช่วงแรกนะครับก็คือไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเน้นเรื่องของการ scaling solution ซึ่งพอเขาทำตรงเนี้ย success แล้วสเต็ปต่อไปคือเขาจะไปเน้นเรื่องของการ scaling solution แล้วซึ่งจะทำให้ network เนี่ยจากเดิมปัจจุบัน transaction ของ Ethereum เนี่ยมีประมาณ
14 transaction ต่อวิเอง ครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเน็ตเวิร์กคนเข้ามาคือตอนที่ผมเข้ามาเล่นแรกๆเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่ในโลกของ DeFi เนี่ยมีหลักร้อยหลักพัน แต่ปัจจุบัน มันเท่าไหร่นะตอนนี้ คือถ้าดู user ของตัว Compound นะครับ ครับ คือ address ของ Compound ที่เขามาฝากเงินเนี่ย ครับ มีประมาณ 200,000 address แล้ว โอ้เยอะนะครับ ใช่ถือว่าเยอะสมมุติ 200,000 address อาจจะมีสักประมาณ สมมุติว่าคนหนึ่งมี2 address ก็อาจจะประมาณ100,000 คนหรือเกือบ100,000 คนแล้วถือว่าเยอะขึ้นเยอะมาก ครับครับคือมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพูดต่อเรื่องของตัว transaction กับ Ethereum นั่นแหละนะครับ แต่ที่ผมอยากที่จะลองอยากที่จะคุยกับคุณต้นฮอเนี่ยครับดูครับก็คือเรื่องของ custody โอเค ครับเรื่องการฝากทรัพย์สินเพราะแน่นอนว่าทาง centralized เนี่ยอย่างเช่น Chiplex เนี่ยเราต้องดูแลทรัพย์สินลูกค้าครับผมก็ต้อง make sure ว่านี่คือผลที่เราใช้ Bitgo ก็เป็น custody solution เพราะว่าเขาดีที่สุดและเขาปลอดภัยเขามีประกันให้กับเรานะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าลูกค้าเนี่ยถ้าเขาดูแลทรัพย์สินเองได้เนี่ยคือในฐานะที่เราเป็น Centralized Exchange เนี่ยผมแฮปปี้มากกว่านะเพราะว่าเราไม่ต้องดูแลให้ลูกค้าเขาดูแลของเขาเองนะครับอันเนี้ยเวลาที่ลูกค้าเนี่ยต้องดูแล wallet ของเขาเองต่างๆแต่ก่อนเนี่ยมันต้องใช้ hardware wallet จำได้ไม่สามารถลิงก์กัน API ไม่มีลิงก์อะไรกันได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ MetaMask กันซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ wallet ใช้ Trust Wallet นะครับที่สามารถลิงก์กับทาง Gulak ได้เลยนะครับคิดว่าจะมีพัฒนาการตรงนี้ไหมเพื่อที่คนที่เขาอาจจะลิงก์ไม่เป็นเนี่ยคือทำให้มันง่ายขึ้นนะครับเรื่องของตัว integrate ระหว่างคือคนที่เขาเก็บทรัพย์สินเองเก็บ custody ของสินทรัพย์เขาเองเนี่ยเขาจะได้เชื่อมต่อโลกของ decentralized exchange เนี่ยได้ง่ายขึ้นโอเคที่คุณแบงค์พูดว่าคนจริงๆแล้วคนส่วนน้อยมากที่สามารถจะเก็บสินทรัพย์ของตัวเองได้มีอยู่น้อยมากครับแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัว wallet ที่เราเก็บด้วยเช่นบนโมบายความปลอดภัยก็จะเทียบเท่ากับบนโมบายฮาร์ดแวร์ wallet ก็จะเทียบเท่ากับฮาร์ดแวร์ wallet ซึ่งอย่าง MetaMask เองแต่ฮาร์ดแวร์ wallet นี่ปลอดภัยมากๆปลอดภัยมากอย่าง MetaMask เองเนี่ยความปลอดภัยเทียบเท่ากับเพราะมันเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บน Chrome browser ก็จะเทียบเท่ากับความปลอดภัยของ Chrome browser อ๋อไอซีซึ่ง Chrome browser ก็ไม่ได้ปลอดภัยมากใช่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกใช้แบบไหนทีเนี้ยมันมีเทรนด์อันนึงที่เอื้อให้คนที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้าน IT แล้วไม่ต้องเก็บ private key ดูแลเองเนี่ยมันมีเทรนด์ที่อย่างที่คุณแบงค์บอกเรื่องของ custody มันเริ่มมี wallet อย่างเช่นชื่อว่า Formatic หรือ Potis เนี่ยเขาเนี่ยมีบริการที่เป็น wallet มีเป็นกึ่ง decentralized คือเราเนี่ยเข้าถึงเงินของเราเนี่ยแหละแต่ว่าการเก็บคีย์เนี่ยเก็บโดยผู้ดูแล third party คนหนึ่งแล้วก็เชื่อมเข้ากับพวกบริการ DeFi ต่างๆซึ่งแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราก็ทักเจ้า wallet ตรงนี้แหละแต่ว่ามันก็ช่วยให้ผู้เล่นรายใหม่สามารถเข้ามาใช้งานตรงนี้ได้ตรงนี้ผมว่าเป็นเทรนด์ผมไปเจอเนื่องจากว่าผมไปเล่นเกมหนึ่งครับแล้วก็เกมนี้ตัวไอเทมเนี่ยเทียบกับ1ไอเทมเท่ากับโทเค็นแล้วก็มีตลาดในการซื้อขายไอเทมนี้ด้วยไม่อันนี้คือ NFT หรือเปล่าพวกนั้นหรือเปล่าใช่พวกโทเค็นพวกนั้นโอเคแล้วwallet นี้เขาเป็นคนที่เก็บโทเค็นพวกนี้เหรอครับทีเนี้ยเกมเนี้ยไปใช้ wallet third party ชื่อ Formatic แล้วผมก็แบบเฮ้ยมันง่ายกับ user มากเลยนะใช่ครับมันง่ายกับ user มากผมก็เลยคิดว่าเทรนด์อย่างเงี้ยมันทำให้ wallet พวกเนี้ยน่าจะมีการเปิดใช้งานเยอะสมมติว่าคนเล่นเกม1,000 คนก็ต้องเปิดใช้ wallet 1,000 คนแล้วสามารถที่จะซื้อไอเทมของคนอื่นขายเป็นหน่วย Ethereum อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับกุหลาบนะถ้าจะมีเรื่องของ wallet ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับและใช้กับในระบบ ecosystem ระบบนิเวศเนี่ยของ decentralized เนี่ยที่ดีเพราะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังเป็นอุปสรรคอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าน้อยคนที่เขาจะใช้เป็นใช่ครับใช่เพราะคริปโตเคอเรนซีมันก็ค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงคุณต้องดูแลทรัพย์สินเองหมดบางคนเขาก็กลัวนะแต่มันก็ยังมีบางคนนะครับขนาดที่เป็นหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินปกติโฉนดที่ดินผมยังรู้เลยครับคนบางคนยัง
เอาโฉนดที่ดินไว้ข้างเตียงอยู่เลย อ่า นะครับแต่โฉนดมันก็เป็นแค่โฉนดนะครับ ใช่ แต่มันก็ยังมีคนสไตล์แบบนั้น ใช่ ที่ยังอยากเก็บทรัพย์สินของตัวเองเพราะว่าเขากลัวนะ ค ครับ รับ แต่ก็มีกลุ่มลูกค้าอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ก็ไม่อยากที่จะยุ่งพวกนั้นเลยก็ อืม เขาก็มาทาง centralized exchange ใช่ ครับมาทางอย่างเช่นมาทางซิกเมกาเรา อ่า มันก็มีแบบสองสไตล์ผมก็เลยได้เห็นว่า decentralized exchange กับ centralized exchange เนี่ยมันสามารถอยู่ใน ecosystem เดียวด้วยกันได้นะครับ ใช่ คน รั มั บ นมีหลายประเภทนะ ใช่ โลกเรามันก็มีหลายศาสนา มันยังอยู่ด้วยกันได้เลย ใช่ ทำไม ใช่ มันถึงอยู่ด้วยกันมาได้ตรงนี้ ใช่ใช่จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้โลกของคริปโตเนี่ยขับเคลื่อนด้วย Centralized Exchange ทั่วโลกก็ส่วนใหญ่เพราะว่ายิ่งตลาดขึ้นลงเร็วเนี่ยการเปลี่ยนมือการซื้อขายเนี่ยมันจะมีวอลลุ่มค่อนข้างเยอะซึ่งวอลลุ่มส่วนใหญ่ก็คือมาจาก Centralized Exchange ทั้งโลก ครับก็เราก็ได้คุยกันเป็นเรื่องของ Ethereum ระดับหนึ่งเนาะ อ่า เพราะว่าทางคูลับเนี่ยเองก็สามารถ swap หรือว่าซื้อขายที่เป็น ERC20 ใช่ token ใช่ ใช่ไหมครับ คือตอนเนี้ยทาง Ethereum เนี่ยเขาก็ย้ายจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake แล้ว ใช่ นะครับเราก็ได้เมื่อเอพิโซดที่แล้วอันที่แล้วนะครับของ Current Wave เราก็ได้คุยกับทางคุณกีโอมจากอัตโตะนะครับ คุยเรื่องของเนี่ยที่มีการย้ายจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake และ Ethereum 2.0 เนี่ยมันมีroadmapมีแผนอะไรบ้าง เลยอยากจะถามคุณต้นหอครับว่า ครับ ที่ Ethereum เนี่ยเขาพัฒนาแล้วมาเป็น Ethereum 2.0 แล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรกับทางธุรกิจทางคุณหลักนะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตของ Ethereum เนี่ยมันจะเป็นยังไง โอเค ก็จริงๆเรื่องผลกระทบเนี่ยในอีโคซิสเต็มปัจจุบันตอนเนี้ยมันอยู่บน Ethereum Mainnet 1.0 แล้วกัน 1.x เขาเรียกว่า 1.x ทีเนี้ยถ้าพอมันเปลี่ยนไปเป็นจาก Proof of Work ไปเป็น Ethereum 2.0 ที่เป็น Proof of Stake เนี่ยอีโคซิสเต็มเนี้ยวันที่ 2.0 พร้อมเนี่ยต้องย้ายเข้ามาสู่เขาเรียกว่าเชนใหม่ซึ่งมันจะเป็นเชนที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของ transaction แล้วก็มันมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยี sharding เนี่ยทำให้ transaction ต่อวินาทีเนี่ยสูงมากขึ้นซึ่งเป็นผลดีโดยรวมกับตัว ecosystem นะครับแต่ว่าถ้าประเมินระยะเวลานะครับคุณแบงก์ก็ผมคิดว่าเกิน1 ปี กว่าเราจะได้ย้ายกันไปครับก็ค่อนข้างนานนะครับซึ่งแต่ว่าใน Ethereum 1.0 Mainnet ตอนนี้เท่าที่ผมดูรถแมพเขาเนี่ยตอนนี้มันเหลืออีก1อัปเดตซึ่งเป็นอัปเดตสำคัญที่จะช่วยให้เน็ตเวิร์กของเราเนี่ยค่าแก๊สถูกลงแล้ว experience ในการใช้งานตัว wallet เนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า proposal ที่ EIP 1559ตัวนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่าเปลี่ยนโมเดลในการคิดค่าแก๊สใหม่หมดเลยเอาง่ายๆว่าช่วยให้เราจ่ายค่าแก๊สได้ถูกลงนะครับแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณต้นหอครับคือมันก็จะช่วยส่งเสริม Decentralized Exchange มากขึ้นด้วยซ้ำเพราะค่าฟรีก็ลดลงนะครับ Transaction per second มันเร็วขึ้นใช่ไหมครับใช่ครับแล้วแต่ว่าบล็อกหนึ่งนี้ก็ยังเวลาเหมือนเดิมหรือเปล่าครับใช่ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันสามารถใส่ Transaction ได้มากขึ้นใช่ครับคือเราก็จะสามารถเห็นธุรกรรมหรือ Transaction เนี่ยถูก process ได้เร็วมากขึ้นใช่ไหมครับและด้วยพัฒนาการของเนี่ย Ethereum 2.0 ตรงนี้ที่เกิดขึ้นคิดว่ามันจะเป็นทำให้อนาคตของ Decentralized Exchange เนี่ยสดใสมากขึ้นไหมครับใช่ครับคือถ้าเกิดเทียบง่ายๆนะครับคุณแบงค์คือเหมือนกับว่าตอนที่อินเทอร์เน็ตมาใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมีแนวคิดที่ว่าอยากทำวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือเฟซไทม์เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ในเทคโนโลยีของบล็อกเชนในเรื่องของแบนด์วิดต์ของมันเนี่ยมันประมาณโมเด็ม 56K อยู่แต่แนวคิดเราโอเครู้แล้วว่าอนาคตต้องมีวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แน่เลยจน iPhone เนี่ยรอ 3G มาถึงจะเปิดฟังก์ชันให้เฟซไทม์ได้ซึ่งเราถ้าเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนมันอยู่เหมือนโมเด็ม 56K อยู่ทีนี้การ scaling เนี่ยมันมี2แบบตัว Ethereum 2.0 เนี่ยซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Beacon Chain เนี่ยมีใน Layer 1เนี่ยเขาชื่อว่า Sharding ซึ่งตัวนี้จะสามารถ scale ได้ 1,000 transaction ต่อวินาทีขึ้นไปอันนี้คือ Layer 1ทีเนี้ยมันก็มีเทคโนโลยี Layer 2 ด้วยทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นถึง1 ล้าน
transaction ต่อวินาทีซึ่งตรงเนี้ยคิดว่าภายในเวลา5 ปีเนี่ยเราก็น่าได้เห็น transaction ที่มันเร็วขนาดเนี้ยอุ้ย1 ล้าน transaction ต่อวินาทีนี่น่าจะเร็วกว่าวีซ่าของระบบของวีซ่ามาสเตอร์การ์ดด้วยใช่ไหมครับใช่วีซ่ามาสเตอร์การ์ดเนี่ยพีคเลยคือประมาณ 27,000 transaction ต่อวินาทีแต่อันนั้นก็คือวีซ่าใช้สำหรับเขาเรียกว่า payment อย่างเดียวใช่เพราะอันเนี้ยมันสามารถใช้อย่างอื่นได้เยอะแยะนะ Ethereum นะครับใช่เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะอย่างหรือว่าหรือของที่คุณเรื่องอินเทอร์เน็ตสปีดละกันภาษาชาวบ้านคือตอนนี้ยังใช้แบบ 2G อยู่ใช่ไหม 3G แต่ว่าอีกไม่นานคงจะ 5G แล้วใช่จริงๆไปสู้กับ True กับ D-Tag ตอนนี้ก็เห็นโฆษณาใช่ไหม D-Tag 5G อันเนี้ยผมว่าอีกไม่นานก็เห็นกุหลาบเห็นฟิกเมกบ้างจริงมันดีกับทั้งอีโคซิสเต็มใช่เซ็นทรัลไลซ์เองเนี่ยผมคิดว่าตอนที่ลูกค้าโอนสมมติโอนอีเธอเรียมออกน่าจะคืออย่างเราโอนเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเก็บลูกค้าน้อยเราก็เหมือนเราแอบสอบบางส่วนเองใช่ไหมคือตอนนี้ซิปเมกเราเองก็แอบสอบบางส่วนสักนิดนึงให้กับลูกค้าเพราะว่าเราคุมไม่ได้ว่าค่าฟรีของอีเธอเรียมเนี่ยมันจะต่ำหรือสูงเมื่อไหร่อะไรต่างๆอันนี้เราไม่รู้แล้วนะครับบางครั้งบางทีเน็ตเวิร์กมันcongestion มากหมายความว่าคนมันโอนกันเยอะมากจนค่าฟรีมันสูงมากแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ามันลดลงเนี่ยเราก็สามารถลดคอสได้ลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายค่าฟรีโอนได้เหมือนตอนนี้นะครับก็ถูกลดลงไปอีกก็ช่วยประหยัดให้กับลูกค้าได้อีกและประหยัดทางบริษัทด้วยผมก็เชื่อว่าทาง Ethereum เนี่ยยังไงก็เป็นแบบเป็น Open Source Platform ที่มีอนาคตที่ค่อนข้างสดใสนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นยักษ์ใหญ่ระดับหนึ่งมันใช้เวลาที่จะ move หน่อยใช่ไหมครับทางกุหลาบเองเนี่ยมองตัวบล็อกเชนอื่นไหมนอกจาก Ethereum โอเคครับก็จริงๆเราก็มองตัวบล็อกเชนอื่นเหมือนกันที่มีเขาเรียกว่ามี traction ที่มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าคือตอนนี้ที่เลือก Ethereum เพราะว่าเราสามารถที่จะทำ Decentralized Exchange ได้เลยแล้วก็มีโทเค็นอยู่บน Ethereum เนี่ยประมาณ 4,000-5,000 โทเค็นแล้วถือว่าเยอะก็ถือว่าแบบตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ถามว่าตัวอื่นมองไหมก็มองแต่ว่าก็กังวลในเรื่องของที่ว่าuser อ่ะทีนี้มันเหมือนอีกสเต็ปหนึ่งเข้าไปแล้วเพราะว่า user เองเนี่ย wallet นอกจากใช้ wallet ยากแล้วเนี่ยยังต้องเข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนเน็ตเวิร์กหรือเปลี่ยนเชนไปสู่สมมุติว่าเราเลือก Binance ละกันตอนนี้ Binance Smart Chain เนี่ยก็มีtraction อยู่เยอะเหมือนกันตามที่ทางคุณCC ที่เล่าให้ฟังว่าเขาแบบเฮ้ย traction โตนะอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะคืออาจจะมีความคิดแบบเร็วๆว่าแบบอาจจะต้องทำอีกเว็บหนึ่งไปเลยว่าแบบอันนี้สำหรับ Binance Smart Chain นะเพื่อให้เขาไม่สับสนแล้วก็เวลา connect wallet เนี่ยเป็น Binance Smart Chain wallet ไปเลยอะไรเงี้ยก็มีความคิดครับก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับก็อยากที่จะแบบปิดท้ายนะครับวันนี้รายการวันนี้เราได้คุยกันนะครับว่าที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยคุณต้นหอว่าเราพูดถึงเรื่องของ Decentralized Exchange นะครับแล้วก็ได้มีการ6 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วเราก็เห็น DeFi เข้ามามากขึ้นตอนนี้เงินที่ถูกล็อกใน DeFi เนี่ยก็ 4,000 ล้าน US ดอลลาร์แล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เห็นว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็ all time high ก็เป็นราคาที่สูงที่สุดผมเชื่อว่า Ethereum เนี่ยอีกไม่นานก็จะไป all time high เหมือนกันเพราะว่ายังตามไม่ถึง Bitcoin แต่ว่าผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ย Ethereum ก็จะตามทันแล้วนะครับอยากจะถามคุณต้นฮอว่าคิดว่าปีหน้าเนี่ยปี 2021 เนี่ยoutlook คือแนวโน้มของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยแล้วก็ผู้เล่นหรือว่าผู้ประกอบธุรกิจในวงการเนี่ยคิดว่าoutlook แนวโน้มมันจะเป็นแบบไหนครับโอเคคือให้ผมพูดในมุมของ DeFi ไปเลยได้ครับพูด DeFi ก็ได้ครับผมคิดว่าตอนนี้คนอ่ะที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มเข้ามาที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าประมาณ6 เดือนเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเป็นพวกที่เป็นเหมือนนักพัฒนาหรือพวกกี๊กที่เข้าใจเรื่องพวกนี้แต่การที่ผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยที่ไม่ใช่นักพัฒนาหรือพวกที่เป็นกี๊กแล้วเนี่ยเป็นผู้เล่นปกติเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเข้ามาเพราะว่า
ที่เข้ามาประมาณหลักแสนคนเนี่ย อืม เพราะผลตอบแทนมันดีมาก อืม มันเหมือนกับต่อให้มีแบรีเออร์แค่ไหนอะแต่ผลตอบแทน 40-50% ต่อปีเนี่ยคนก็อยากจะข้ามเข้ามา อืม ทีเนี้ยปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่คนอาจจะเพิ่มมากขึ้นในอีโคซิสเต็มนี้ เพราะว่าตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็บวกกับว่าตัว Ethereum Network เนี่ยมีอัปเกรดตัวสุดท้ายที่เขาบอกว่าฉายาตัวเนี้ยคือฉายาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย เพราะว่ามันแก้ปัญหาเรื่องแก๊ส อืม พอมันแก้ปัญหาเรื่องแก๊สเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่าความเร็วในการเปลี่ยนมือหรือการหมุนของพวก DeFi โปรโตคอลต่างๆเนี่ยมันเร็วมากขึ้น ตอนนี้มันมีหลายคนที่เขาอยากจะเทรดอยากจะเปลี่ยนอะไรแต่ว่าค่าแก๊สเยอะงั้นไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่เพราะมันแก้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนมือมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วตัวโปรโตคอลหรือสินทรัพย์เนี่ยมันจะยิ่งสูงขึ้นสินทรัพย์จริงๆที่ปัจจุบันจริงที่แบบทุกโปรโตคอลเลยนะครับมีประมาณสัก14 บิลเลียนแหละ อืม ถ้าเทียบกับก่อน6 เดือนนั้นน่ะ6 เดือนนั้นผมเข้าใจว่าประมาณแค่บิลเลียนเดียว ครับ แล้วมัน ขึ้นมาเยอะมาก ใช่มันขึ้นมาเยอะมาก อืม ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเติบโตเนี่ยยังคงเติบโตเหมือนแล้วก็โปรโตคอลที่ก่อนหน้าที่เป็นยุค ICO เนี่ยจะเห็นว่าตัวปลอมเนี่ยเขาหายเกลี้ยงไปหมดเลย หายแล้วหายแล้ว แต่พอยุคนี้เวลาตัวใหม่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง คือเท่าที่ผม อืม มีคนก็เคยได้บอกนะว่าสมัย ICO เนี่ย อืม มีแค่ white paper คุณทำ ICO ได้แล้ว ใช่ แต่ยุคของ DeFi เนี่ยคุณต้องมี product ใช่ นะถึงจะซึ่งมันก็ดีกว่า ใช่ เพราะว่าคุณมี product แล้ว คุณต้อง test แล้ว ใช่ แล้วคนมาใช้จริงได้แล้วนะครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นเฟสที่ดี ใช่ นะครับว่ากว่าที่จะคือของปลอมมันก็จะน้อยลงแล้ว ใช่ นะเพราะว่ามันไม่ดีมี product ออกมาแล้วนะครับ ใช่ใช่ นะผมว่าอันเนี้ยก็เราน่าจะเห็น product แบบเนี้ย ใช่ ใหม่มาอีกเยอะ ใช่ใช่คือมันเกิดจากการที่เหมือนอันนี้เป็นสิ่งใหม่ ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดไม่เคยมีคอมเพลมาก่อนเลยเนี่ย อืม การโปรโตคอลในการกู้ยืมเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นยากมาก แต่พอมันมีตัวแรกที่เป็นคอมเพลมาแล้วเนี่ยตัวที่2ที่3มันง่ายขึ้นมาก ทีเนี้ยปีหน้าก็จะมีโปรโตคอลกู้ยืมเงินlending ซึ่งล่าสุดก็มีแบบ leverage บน DeFi แล้วด้วย อืม พวกนี้จะเกิดขึ้นอีกมากมายเลย ครับ อืม คือทาง Simex เองเราเนี่ยครับเราเองก็คิดว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็น่าจะเติบโตขึ้นมากนะครับ ใช่ แน่นอนอยู่แล้วว่าตัวที่ชูนำตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือ Bitcoin เนี่ยแหละนะครับคือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทาง Bitcoin เนี่ยสถาบันก็ลงเงินเข้ามาเยอะมากขึ้น โอ้โหใช่ พอสถาบันลงมามากขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาว่าสินทรัพย์ดิจิทัลคืออะไรคริปโตเคอเรนซีอะไรบล็อกเชนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่ก็จะเปิดโลกให้เราเห็นมากขึ้น ใช่ ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมี adoption หรือก็เรื่องของความเข้าใจนะครับและการเข้าถึงเนี่ย อืม ของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมากขึ้นเช่นเดียวกัน เห็นด้วยครับ นะครับแล้วผมก็เห็นว่าตอนเนี้ยครับเนื่องจากทางที่นักลงทุนสถาบันเนี่ย อืม เข้ามาลงทุนในที่ Bitcoin ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ Bitcoin เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นดิจิทัลโกลแล้วกันเป็นทองดิจิทัลนะครับพอเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มาศึกษาระดับหนึ่งมันก็มีแบบ asset อื่น อืม สินทรัพย์ดิจิทัลประเภทอื่น ผมว่าเขาต้องมอง Ethereum แน่ อืม ๆนะครับผมว่าเขาต้องมอง เป็นตัวที่ Ethereum เป็นตัวที่สอง 2โอเค นะครับเพราะว่าเวลาคุณเลือก Bitcoin เนี่ยคุณก็โอเคฉันลงทุนใน Digital Asset แล้วไม่ใช่ว่าคุณลงทุนแค่ตัวเดียว คุณอาจจะต้อง diversify บ้างเพราะสินทรัพย์ดิจิทัลมันไม่ได้มีแค่ Bitcoin ที่เป็นทองดิจิทัลอย่างเดียว โอเค มันอาจจะมีแบบแพลตฟอร์มเบสแบบ อ่า Ethereum มันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่เป็นตัว Oracle อย่าง Chainlink Bank Protocol ของคนไทยเราเองอะไรครับ ตัว leverage leverage DeFi อย่างที่คุณต้นฮอได้พูดถึงคนไทยก็ทำคือ Alpha Finance ใช่ ที่เขาท ใช่ ำคือผมเห็นว่าเนี่ยในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล อืม มันก็มีอีกหลายประเภทมากขึ้น ใช่ ผมเชื่อว่าคนก็จะเริ่มมอง อืม แล้วเขาก็จะเริ่ม diversify ขึ้นลง Ethereum บ้างอะไรต่างๆนะครับผมเชื่อว่าอนาคต Ethereum เนี่ยน่าจะสดใส อืม นะครับแล้วก็ดีสำหรับทั้งธุรกิจเราทั้งสองคน ครับ นะโดยเฉพาะของ Decentralized Exchange ที่ทุกอย่างเกิดขึ้น on chain หมด ครับ ใช่ไหมครับ ผมว่าจะน่าจะดีมากนะครับ แล้วก็น่าจะดีสำหรับวงการเราทุกคน อืม วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้นหอมมากเลยนะครับ ครับ ที่ได้มาร่วมรายการกับเรานะครับ แล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์
แล้วก็มาแสดงวิสัยทัศน์ให้เราเห็นว่าแนวโน้มของโลกของเนี่ย Decentralized Exchange ทาง DeFi เนี่ยแล้วก็ทาง Ethereum เนี่ยน่าจะไปแนวโน้มแบบไหนนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมเราวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ครับสวัสดี ครับ